NASA ประกาศจัดตั้งทีมศึกษา UFO อย่างเป็นทางการเมื่อกลางเดือนตุลาคม 2022 ที่ผ่านมา NASA ประกาศอย่างเป็นทางการว่าขณะนี้กำลังรวบรวมทีมนักวิจัยอิสระเพื่อศึกษาการพบเห็นปรากฏการณ์ทางอากาศที่ไม่สามารถระบุได้หรือ UAP ซึ่งเป็นคำศัพท์ใหม่ที่ใช้เรียกแทน UFO โดยประกาศแผนการศึกษา UAP เหล่านี้อย่างจริงจังด้วยเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์แต่ทั้งนี้ NASA ก็ยังเน้นย้ำว่าไม่มีหลักฐานว่า UAP มีต้นกำเนิดจากนอกโลกความเชื่อหรือแนวคิดเรื่องสิ่งมีชีวิตนอกโลกนั้นไม่ใช่แนวคิดที่แปลกใหม่มีหลักฐานบันทึกตั้งแต่สมัยกรีกโบราณแล้วว่าชาวกรีกโบราณเชื่อว่าบนท้องฟ้านั้นเต็มไปด้วยเหล่าเทพเจ้ารวมถึงในยุคสมัยใหม่หรือตั้งแต่หลังสงครามโลกครั้งที่2เป็นต้นมามีการสำรวจประชาชนชาวอเมริกันพบว่ากว่า 80% ของประชากรเชื่อว่าที่นอกโลกของเราหรือบนดาวเคราะห์ดวงอื่นน่าจะมีสิ่งมีชีวิตซึ่งด้วยองค์ความรู้ในปัจจุบันนี้เราทราบกันแล้วว่าในกาแล็กซีเพียงแห่งเดียวก็สามารถมีดาวเคราะห์ได้มากกว่าล้านดวงขึ้นไปดังนั้นจึงเป็นไปได้ยากมากที่โลกของเราจะพิเศษที่สุดในจำนวนล้านดวงนี้และนอกเหนือจากแนวคิดสิ่งมีชีวิตนอกโลกเช่นนี้แล้วก็ยังมีประชากรจำนวนไม่น้อยที่เชื่อว่าสิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญาได้มาเยือนที่โลกของเราแล้วนั่นคือจุดเริ่มต้นของความเชื่อเรื่อง UFO UFO ย่อมาจากคำว่า Unidentified Flying Object มีความหมายว่าวัตถุบินได้ที่ไม่สามารถระบุชนิดได้ซึ่งถ้ายึดตามความหมายของคำศัพท์แล้ววัตถุอะไรก็ตามที่เราเห็นว่ามันกำลังบินอยู่แล้วเราไม่สามารถระบุได้ว่าคืออะไรเพียงแค่นี้ก็เรียกว่า UFO แล้วไม่จำเป็นต้องเป็นจานบินยานอวกาศหรือเทคโนโลยีล้ำสมัยใดๆการพบเห็น UFO ไม่ว่าจะยุคไหนสมัยไหนก็มักจะมีหลักฐานเพียงน้อยนิดเป็นช่วงเวลาสั้นๆเท่านั้นซึ่งหลักฐานในยุคแรกๆที่มีผู้พบเห็น UFO และโด่งดังมากๆเกิดขึ้นในปี 1947 หรือไม่กี่ปีหลังสงครามโลกครั้งที่2เคนเนต อาร์โนผู้เป็นทั้งนักธุรกิจนักการเมืองและนักบินส่วนตัวพบเห็นวัตถุแปลกประหลาดจำนวน9วัตถุบินอยู่ใกล้กับภูเขาเรเนียทางตอนใต้ของเมืองซีแอตเทิลในรัฐวอชิงตันเคนเนต อาร์โนประเมินว่าความเร็วของวัตถุเหล่านี้เร็วกว่าอากาศยานใดๆที่เขารู้จักซึ่งเรื่องราวการพบเห็น UFO ของเขาก็ได้ถูกพาดหัวข่าวใหญ่ในหนังสือพิมพ์และกลายเป็นเรื่องที่จุดประเด็นให้คนในยุคนั้นสนใจ UFO มากยิ่งขึ้นในปีเดียวกันนี้ก็ยังมีเหตุ Roswell Incident ซึ่งเป็นอุบัติเหตุทางอากาศที่เกิดขึ้นในพื้นที่ของฐานทัพอากาศ Roswell ในรัฐนิวเม็กซิโกโดยในตอนแรกมีการรายงานว่าเป็นวัตถุคล้ายจานบินตกอยู่บริเวณดังกล่าวแต่ต่อมาทางกองทัพอากาศก็มีการออกมาแก้ข่าวอย่างรวดเร็วว่าเป็นเพียงบอลลูนตรวจอากาศที่ตกลงมาเท่านั้นทำให้ประชาชนตั้งข้อสงสัยต่อเหตุการณ์ในครั้งนี้ว่ารัฐบาลสหรัฐกำลังปิดบังอะไรอยู่หรือไม่ซึ่งนั่นคือจุดเริ่มต้นและศูนย์กลางของทฤษฎีสมคบคิดที่เรารู้จักกันในปัจจุบันนี้และเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เมื่อพูดถึง UFO คนทั่วไปก็จะนึกถึงยานอวกาศรูปจานบินเป็นอันดับแรกและในปี 1997 ก็ได้มีการเปิดเผยว่าบอลลูนดังกล่าวไม่ใช่บอลลูนตรวจอากาศแต่เป็นบอลลูนในโปรเจกต์โมเกิลซึ่งเป็นโครงการระดับลับสุดยอดของกองทัพอากาศสหรัฐเอาไว้สำหรับสอดแนมการทดลองอาวุธนิวเคลียร์ของสหภาพโซเวียตแต่กว่าจะเปิดเผยออกมานั้นก็ล่วงเลยเวลาไปนานถึง47 ปีแล้วเหตุการณ์ในปี 1947 จึงทำให้เกิดแนวคิดต่อเอเลี่ยนและ UFO แพร่หลายไปอย่างกว้างขวาง
ในปี 1960 มีการสำรวจประชาชนชาวอเมริกันพบว่ากว่า1 ใน 3ของประชากรเชื่อว่าหลักฐานต่างๆที่เกี่ยวข้องกับ UFO นั้นเป็นมนุษย์ต่างดาวที่มาเยือนโลกของเราแล้วจริงๆและตั้งแต่นั้นมาจนถึงปัจจุบันนี้ก็ยังไม่เคยมีหน่วยงานใดออกมารับหน้าที่ไขข้อสงสัยหรือศึกษาเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเหล่านี้อย่างจริงจังทุกภาพถ่ายหรือคลิปวิดีโอที่อ้างว่าเป็นหลักฐานถึงเอเลี่ยนหรือ UFO ก็ยังคงมีการเผยแพร่ออกสู่สาธารณะเรื่อยๆและมีประชาชนให้ความสนใจจำนวนไม่น้อยปัจจุบันมีการบัญญัติศัพท์ใหม่ที่ใช้เรียกแทน UFO อย่างเป็นทางการคือ UAP ซึ่งย่อมาจากคำว่า Unidentified Aerial Phenomena มีความหมายว่าปรากฏการณ์ทางอากาศที่ไม่สามารถระบุได้เปลี่ยนจาก Object เป็น Phenomena เพื่อให้มีความหมายที่กว้างมากขึ้นและ NASA ได้จัดตั้งทีมคณะกรรมการเพื่อศึกษา UAP อย่างจริงจังเป็นครั้งแรกโดยมีคณะนักวิจัยนำทีมโดยเดวิด สเปอร์เกิลนักดาราศาสตร์ฟิสิกส์สังกัดภายใต้ภารกิจวิทยาศาสตร์ของ NASA รับหน้าที่วิเคราะห์ข้อมูลที่ได้จากการพบเห็น UAP จากแหล่งต่างๆเพื่อนำมาสรุปผลและหาคำตอบทางวิทยาศาสตร์ในการอธิบายปรากฏการณ์และรับหน้าที่หาวิธีเก็บข้อมูลหลักฐานของ UAP ให้มีประสิทธิภาพที่สุดในอนาคตNASA ตั้งข้อสังเกตว่าหลักฐานที่ได้จากการพบเห็น UAP นั้นยากที่จะหาข้อสรุปว่ามันมีต้นกำเนิดมาจากไหนโครงการนี้นับได้ว่าเป็นครั้งแรกที่ NASA หันมาเอาจริงเอาจังกับเรื่อง UAP หรือ UFO ซึ่งจะช่วยตอบคำถามได้ว่าแท้จริงแล้วปรากฏการณ์เหล่านี้คืออะไรกันแน่จะเป็นมนุษย์ต่างดาวอย่างที่หลายๆคนเข้าใจหรือเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติหรือไม่ก็เป็นเพียงสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นซึ่ง NASA ตั้งใจจะให้โครงการนี้เป็นหนึ่งในโครงการสำคัญที่จะขับเคลื่อนวงการวิทยาศาสตร์ให้ก้าวไปข้างหน้าต่อไปเป็นที่รู้กันดีอยู่แล้วว่าหน่วยงานด้านอวกาศที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกก็คือ NASA และคำว่า NASA นั้นตัวอักษร A ตัวแรกย่อมมาจากคำว่า Aeronautics หมายถึงวิทยาศาสตร์ด้านการบินอีกหนึ่งภารกิจหลักของ NASA ที่หลายคนยังไม่ทราบก็คือการปกป้องความปลอดภัยทางอากาศดังนั้นหากจะมีหน่วยงานใดที่จะต้องรับผิดชอบต่อข้อสงสัยของประชาชนในประเด็นเรื่อง UAP หรือ UFO ที่อาจส่งผลต่อความปลอดภัยทางอากาศนั้น NASA ก็ควรจะเป็นหน่วยงานแรกๆที่จะให้ความกระจ่างต่อประชาชนได้โทมัส เซอร์บูเชนผู้ช่วยผู้อำนวยการด้านวิทยาศาสตร์ของ NASA กล่าวว่าที่ NASA เรามองเรื่อง UAP ด้วยหลักการที่เปิดกว้างโปร่งใสและยึดหลักความถูกต้องของวิทยาศาสตร์เป็นสำคัญซึ่งไม่ใช่เรื่องน่าอายหรือเสื่อมเสียชื่อเสียงหากเราอธิบาย UAP ด้วยวิทยาศาสตร์ได้การเข้าสู่วงการ UAP อย่างจริงจังของ NASA ในครั้งนี้มีจุดเริ่มต้นจากภาพถ่ายและวิดีโอการพบเห็น UAP จากสื่อต่างๆในปี 2017 ซึ่งสื่อเจ้าใหญ่อย่าง The New York Times เปิดเผยว่าเพนทากอนหรือที่ทำการกระทรวงกลาโหมของสหรัฐอเมริกามีโครงการลับที่ชื่อว่า AATIP AATIP ย่อมาจากคำว่า Advanced Aerospace Threat Identification Program มีความหมายว่าโปรแกรมระบุภัยคุกคามจากอากาศยานและยานอวกาศขั้นสูงมีหน้าที่สืบสวนหาที่มาของ UAP ที่พบเห็นโดยนักบินทหารระหว่างการซ้อมบินรบและกระแสของ UAP หรือ UFO ก็ปะทุขึ้นมาอีกครั้งในปี 2020 ที่กระทรวงกลาโหมของสหรัฐได้แต่งตั้งกองกำลังเฉพาะกิจขึ้นมาใหม่มีชื่อว่า Unidentified Aerial Phenomena Task Force หรือ UAPTF เพื่อให้รับผิดชอบต่อการสืบสวนหาต้นกำเนิดและการทำความเข้าใจต่อ UAP โดยตรง
ซึ่งในขณะนั้นนาซายังไม่ได้เข้าร่วมวงการ UAP อย่างเป็นทางการแต่บิล เนลสันผู้อำนวยการขององค์การนาซาก็ได้ถูกถามจากสื่อต่างๆอยู่ตลอดเวลาและบิล เนลสันก็ได้ให้สัมภาษณ์และแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับ UAP อยู่ตลอดรวมถึงมีการพูดอย่างมีนัยยะว่าบาง UAP ที่นักบินรบเห็นนั้นอาจมาจากนอกโลกโดยเขาได้กล่าวว่าผมได้พูดคุยกับนักบินเหล่านั้นแล้วพวกเขารู้ว่าพวกเขาเห็นอะไรบางอย่างและเรดาร์ของพวกเขาก็ล็อกเอาไว้แต่พวกเขาไม่รู้ว่ามันคืออะไรและเราก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรเราหวังว่าจะไม่ใช่ศัตรูบนโลกที่มีเทคโนโลยีแบบนี้แต่มันเป็นอะไรบางอย่างในเดือนมิถุนายนปี 2021 เพนทากอนได้เผยแพร่รายงานสู่สาธารณะว่าพบต้นต่อที่มีความเป็นไปได้สูงว่าจะเกี่ยวข้องกับ UAP ซึ่งช่วยอธิบายปรากฏการณ์หรือสิ่งที่นักบินรบพบเห็นก่อนหน้านี้ได้โดยนำหลักฐานการพบเห็น UAP ของนักบินทหารมาวิเคราะห์ซึ่งส่วนมากให้ข้อสรุปว่าเกิดจากความวุ่นวายทางอากาศในช่วงนั้นเช่นฝูงนกบอลลูนตรวจอากาศโดรนบินถ่ายรูปเป็นต้นรวมถึงเกิดจากความแปรปรวนในชั้นบรรยากาศของโลกอย่างไรก็ดียังคงมี 5 เหตุการณ์พบเห็น UAP ที่นักวิทยาศาสตร์ไม่สามารถสรุปได้ว่าเกิดจากสาเหตุใดวันที่ 17 พฤษภาคม 2022 คณะกรรมการข่าวกรองของสภาผู้แทนราษฎรจัดให้มีการรับฟังความคิดเห็นของประชาชนต่อกองกำลังเฉพาะกิจ UAPTF และประเด็นเรื่องของ UAP หรือ UFO ซึ่งถือเป็นครั้งแรกที่สภาคองเกรสจัดให้มีการรับฟังความคิดเห็นต่อสาธารณะเกี่ยวกับประเด็นนี้ในรอบกว่า 50 ปีซึ่งในระหว่างการประชุมสกอตต์ เบรย์รองผู้อำนวยการหน่วยข่าวกรองกองทัพเรือสหรัฐอ้างว่าหน่วยกองกำลัง UAPTF ได้รวบรวมรายงานการพบเห็น UAP จำนวนทั้งสิ้น 400 ฉบับและมีการนำเสนอวิดีโอ UAP 2 รายการโดยหนึ่งในนั้นมีความยาวเพียงไม่กี่วินาทีแสดงให้เห็นวัตถุทรงกลมขนาดเล็กเคลื่อนที่ผ่านหน้ากล้องอย่างรวดเร็วสกอตต์ เบรย์ใช้คลิปนี้เพื่อเป็นตัวอย่างที่แสดงให้เห็นว่านักบินมีหลักฐานการพบเห็น UAP เพียงเล็กน้อยเท่านั้นซึ่งยากที่จะหาข้อสรุปได้อย่างไรก็ตามสกอตต์ เบรย์ก็ยังย้ำต่อสาธารณะว่ามนุษย์ต่างดาวไม่ใช่คำตอบเพราะยังไม่มีหลักฐานเชิงประจักษ์ใดๆที่บ่งบอกว่าวัตถุเหล่านี้มีต้นกำเนิดมาจากนอกโลกในปี 2021 ระหว่างการแถลงข่าวบิล เนลสันกล่าวว่าเขาได้พูดคุยกับโทมัส เซอร์บูเชนเกี่ยวกับโครงการและบทบาทของนาซาต่อการตามหา UAP ผ่านมุมมองทางวิทยาศาสตร์ซึ่งต่อมาในปี 2022 โทมัส เซอร์บูเชนยืนยันในงานแถลงข่าวว่านาซากำลังจัดตั้งโปรแกรมทีมวิจัยเพื่อทำการศึกษา UAP อย่างจริงจังตามที่เพนทากอนตกเป็นกระแสข่าวลือต่างๆอย่างมากมายในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาซึ่งนาซาคาดว่าการศึกษาวิจัยในครั้งนี้จะใช้งบประมาณ 10,000 ถึง 100,000 ดอลลาร์สหรัฐอย่างไรก็ตามจากประกาศแถลงข่าวในครั้งนี้โทมัส เซอร์บูเชนยังตั้งข้อสังเกตว่า UAP นั้นเป็นภัยคุกคามต่อความมั่นคงของชาติและการต่อต้านข่าวกรองซึ่งเป็น2ประเด็นที่ไม่ได้อยู่ภายใต้ขอบเขตของนาซาโทมัส เซอร์บูเชนกล่าวเสริมว่าเราจะไม่พูดถึง2ประเด็นนี้ที่นาซาโดยนั่นคือความรับผิดชอบของหน่วยงานอื่นแต่ในฐานะประเทศชาติในฐานะรัฐบาลเห็นได้ชัดว่าประเด็น UAP มีหลายสิ่งที่สำคัญและมีบาง UAP ที่ดูเหมือนจะแสดงให้เห็นถึงเทคโนโลยีขั้นสูงอย่างไรก็ดีทีมวิจัยไม่สามารถเข้าถึงข้อมูลได้ทั้งหมดมีข้อมูลบางส่วนที่ยังเป็นความลับดังนั้นจุดโฟกัสของการศึกษาในครั้งนี้จะอยู่ที่ข้อมูลที่เปิดเผยต่อสาธารณะได้เท่านั้นเดวิด สเปอร์เกิลนักวิทยาศาสตร์ผู้รับบทเป็นผู้นำทีมวิจัยให้ความเห็นว่าการปิดบังข้อมูลบางส่วนอาจไม่เป็นผลดีต่อการวิจัยนักเนื่องจากลำพังหลักฐานจาก UAP
ก็น้อยนิดจนยากจะวิเคราะห์อยู่แล้วการปิดกั้นไม่ให้เข้าถึงข้อมูลบางส่วนจึงเป็นเรื่องที่ทำให้นักวิจัยทำงานยากขึ้นทั้งนี้เดวิด สเปอร์เกิลก็ยังย้ำว่าเขาจะพยายามวิเคราะห์ข้อมูลเท่าที่มีให้ได้ดีที่สุดที่จะเป็นไปได้นาซากล่าวว่าการศึกษาจะใช้เวลาประมาณ 9 เดือนจึงจะวิเคราะห์ข้อมูลที่มีทั้งหมดได้เสร็จสมบูรณ์โดยโทมัส เซอร์บูเชนคิดว่าข้อมูลที่นาซารวบรวมได้จากการสังเกตการท้องฟ้ายามค่ำคืนเพื่อหาดาวเคราะห์น้อยที่อาจเป็นอันตรายต่อโลกหรือจากการสังเกตการโลกจากยานอวกาศหรือดาวเทียมที่โคจรรอบโลกอาจให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ในการทำความเข้าใจ UAP ให้ดียิ่งขึ้นและล่าสุดในวันที่ 16 ตุลาคม 2022 ที่ผ่านมานาซาได้แต่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบอิสระทั้ง 16 คนเพื่อเริ่มดำเนินงานทันทีในวันที่ 18 ตุลาคมโดยสำนักงานข่าวกรองแห่งชาติสหรัฐก็ได้ระบุถึงความเป็นไปได้ของ UAP ไว้ 5 กรณีได้แก่ 1. การรบกวนในอากาศเช่นฝูงนกบอลลูนตรวจสภาพอากาศโดรนของมือสมัครเล่นและถุงพลาสติก 2. ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติในชั้นบรรยากาศเช่นผลึกคริสตัลน้ำแข็งความผันผวนของอุณหภูมิ 3. โครงการที่เป็นความลับทางการทหารขั้นสูงของกองทัพสหรัฐเองซึ่งไม่ได้มีการเปิดเผยต่อสายบังคับบัญชาระดับล่างและภาคส่วนอื่นๆของรัฐบาล 4. เทคโนโลยีอากาศยานของต่างชาติเช่นจีนรัสเซียและประเทศอื่นๆอีกทั้งยังรวมไปถึงองค์กรที่ไม่ใช่องค์กรของภาครัฐใดๆอีกด้วย 5. ความเป็นไปได้อื่นๆที่ยังไม่สามารถระบุได้เนื่องจากข้อมูลที่มีอยู่จำกัดรวมไปถึงความยากในการวิเคราะห์จนต้องอาศัยหลักการทางวิทยาศาสตร์เข้ามาช่วยเหลือซึ่งนี่คือเหตุผลหลักที่ทำให้นาซาได้เข้ามามีบทบาทในการตรวจสอบครั้งนี้เราอยู่ลำพังในจักรวาลหรือไม่คำถามนี้ไม่ใช่คำถามไร้สาระและไม่ได้เกี่ยวข้องกับทฤษฎีสมคบคิดใดๆแต่เป็นคำถามที่นักดาราศาสตร์จากทั่วโลกต่างก็ต้องการทราบคำตอบเช่นกันและความพยายามในการตอบคำถามนี้นี่เองทำให้มนุษยชาติเริ่มพัฒนายานสำรวจอวกาศส่งไปสำรวจดาวเคราะห์และวัตถุอื่นๆในระบบสุริยะไม่ว่าจะเป็นดาวอังคารดาวเคราะห์น้อยหรือดวงจันทร์บริวารของดาวดวงอื่นๆเพื่อค้นหาสัญญาณของสิ่งมีชีวิตไปจนถึงการค้นหาดาวเคราะห์ที่อยู่นอกระบบสุริยะของเราและการพยายามค้นหาคลื่นวิทยุหรือคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าในอวกาศก็เป็นอีกหนึ่งทางที่นักวิทยาศาสตร์ใช้ในการค้นหาสิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญานอกโลกเป็นที่มาของโครงการ Search for Extraterrestrial Intelligence หรือโครงการเซติที่ก่อตั้งในช่วงปี 1980 และยังคงเดินหน้าสำรวจท้องฟ้าต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบันนี้นักวิทยาศาสตร์จากทั่วโลกต่างก็อยากรู้ว่าเราเป็นสิ่งมีชีวิตที่ทรงภูมิปัญญาที่สุดจริงหรือไม่จึงฟังดูไม่สมเหตุสมผลที่จะปิดบังข่าวการมาเยือนของมนุษย์ต่างดาวและการที่จะตีความหลักฐานจากวิดีโอหรือภาพถ่ายที่ได้มาเพียงน้อยนิดนั้นก็เป็นเรื่องยากมากที่นักวิทยาศาสตร์จะสามารถหาข้อสรุปได้แต่หากเราไม่พยายามที่จะพิสูจน์เราก็จะไม่มีวันทราบได้ว่าหลักฐาน UAP เหล่านี้เป็นเอเลี่ยนมาเยือนโลกของเราจริงๆหรือเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติอื่นๆหรืออาจเป็นเพียงข้อมูลเท็จที่มีคนสร้างขึ้นมาเพื่อให้เป็นกระแสทางสื่อสังคมออนไลน์หรือเพื่อผลประโยชน์ส่วนตัวเรียกได้ว่าตราบใดที่เรายังไม่มีหลักฐานเชิงประจักษ์เราก็คงไม่สามารถสรุปได้ว่าสิ่งที่เห็นนั้นคือเอเลี่ยนจริงๆหรือไม่ข้อสงสัยต่างๆของสาธารณชนที่มีต่อรัฐบาลสหรัฐว่าอาจมีการปิดบังข้อมูลเกี่ยวกับการค้นพบสิ่งมีชีวิตต่างดาวนั้นก็ไม่น่าจะมีเหตุผลใดๆที่พวกเขาจะทำแบบนั้นในทางตรงกันข้าม
การที่สาธารณชนเชื่อว่ามีจานบินเอเลี่ยนจริงๆกลับเป็นผลดีด้วยซ้ำที่จะพัฒนาอาวุธยุทโธปกรณ์ทางการทหารพัฒนายานพาหนะหรืออุปกรณ์ทางเทคโนโลยีล้ำหน้าต่างๆโดยที่ไม่มีความเคลือบแคลงสงสัยจากประเทศอื่นๆถึงสิ่งที่กำลังซุ่มพัฒนาอยู่เพราะหากเทคโนโลยีใหม่ๆที่อยู่ระหว่างขั้นตอนการพัฒนาเกิดหลุดออกมาโดยไม่ตั้งใจพวกเขาก็คงแก้สถานการณ์โดยโยนให้เป็นเรื่องของจานบินเอเลี่ยนไปโดยปริยายอีกทั้งนาซาก็พยายามส่งยานอวกาศไปยังสถานที่ต่างๆเพื่อค้นหาหลักฐานของเอเลี่ยนมาโดยตลอดแต่จนถึงทุกวันนี้ก็ยังไม่มีหลักฐานหรือร่องรอยใดๆที่แสดงให้เห็นว่าเราพบเอเลี่ยนแล้วจริงๆการศึกษาการพบเห็นปรากฏการณ์แปลกๆทางอากาศของนาซาอย่างจริงจังในครั้งนี้ถึงแม้จะเน้นไปที่การศึกษาปรากฏการณ์บนโลกเป็นส่วนใหญ่ไม่ได้เจาะจงศึกษาจานบินเอเลี่ยนเพียงอย่างเดียวแต่เรื่องของจานบินเอเลี่ยนก็เป็นหนึ่งในการศึกษาและเฝ้าสังเกตในครั้งนี้ด้วยซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่ผู้คนทั่วโลกต่างให้ความสนใจไม่น้อยโดยเฉพาะผู้คนที่เชื่อว่าตนมีประสบการณ์การพบเห็นจานบินมนุษย์ต่างดาวมาแล้วพวกเขาก็คงเฝ้ารอที่จะมีหน่วยงานระดับโลกเข้ามาศึกษาเรื่องนี้แบบจริงจังสักทีและถึงแม้ว่าจะไม่สามารถอธิบายปรากฏการณ์หรืออธิบายวัตถุต่างๆที่พวกเขาพบเห็นได้ทั้งหมดอย่างน้อยก็ยังมีหน่วยงานใหญ่ๆระดับโลกที่น่าเชื่อถือให้ความสนใจในเรื่องเหล่านี้ไปกับเขาด้วย